สุดพร้อมกับปล่อยลูกธนูออกจากแหล่งเสียงพลึบพลับของลูกธนูเพลิงที่พุ่งผ่านอากาศไปด้วยความเร็วตรงเข้าไปปักที่ร่างของผีกองกอยแต่ไม่ทันไรก็มีผีกองกอยอีกตัวหนึ่งโผล่ออกมาพลานเหล็กไม่รอช้าจึงยิงลูกธนูใส่ไปอีก1 ดอกสายลมร้อนละอุแห่งเดือน5พัดโชยเอื่อยเสียงย่ำเท้าผ่านเศษใบไม้แห้งที่ล่วงหล่นดังแทรกซากกลบเสียงนกร้องในป่ายามโผล่เพลพลานเหล็กใช้ไว้ชะกันล่างกำยำผิวคล้ำแดดใบหน้าคมเข้มเต็มไปด้วยหนวดเคราคลึ้มกำลังแบกสัมภาระเดินนำหน้าจันเพ็ญเมียรักที่กำลังตั้งครรภ์ได้เพียง2 เดือนเพื่อผ่านป่าแห่งนี้ไปตั้งลกลากใหม่ยังถิ่นอีสานอีกไกลไหมคะพี่ใกล้แล้วล่ะจันเพ็ญอีกอึดใจเดียวก็ถึงหมู่บ้านชายป่าที่พี่เคยบอกเจ้าไว้แล้วพอไปถึงที่นั่นเราจะได้พักให้หายเหนื่อยเสียทีถ้าได้ไปถึงบ้านใหม่ของเราจริงๆข้าอยากปลูกดอกพุทธซ้อนเต็มรั้วเลยพี่ชอบกลิ่นมันไม่ใช่หรือเจ้าอยากปลูกอะไรก็ปลูกเถอะเพราะพี่เองมีต้นรักของเจ้าปลูกอยู่กลางใจแล้วบ้าพี่พูดอะไรน่ะฉันเขินนะเมื่อดวงตะวันลับขอบฟ้าความมืดมิดเข้าปกคลุมพื้นป่าอย่างรวดเร็วพลานเหล็กตัดสินใจหยุดพักค้างคืนในป่าแห่งนั้นนอนเถอะจันเพ็ญพี่จะเฝ้ายามให้เองจันเพ็ญพยักหน้าก่อนจะหลับตาลงอย่างอ่อนเพลียพลานเหล็กนั่งเฝ้ากองไฟอย่างเงียบๆแล้วก็เผลองีบหลับไปด้วยความเหนื่อยจากการเดินทางในตอนนั้นเองเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นจากความมืดมิดมันมีรูปร่างคล้ายคนแต่ผอมเกร็งผิดธรรมชาติดวงตาของมันเป็นประกายสีเขียวเรืองรองราวกับผีโพรงที่สำคัญคือมันมีเพียงขาเดียวแต่กลับกระโดดด้วยความว่องไวอย่างไม่น่าเชื่อและเป้าหมายในคืนนี้ของมันก็คือหญิงตั้งครรภ์เมียรักของพลานเหล็กนั่นเองเสียงไก่ป่าขันลุกให้พรานหนุ่มตื่นขึ้นมาพลานเหล็กรีบหันไปเรียกเมียรักที่นอนตะแคงหันหลังให้ตนเพื่อจะได้เตรียมตัวเดินทางกันต่อไปจันเพ็ญตื่นได้แล้วนะเช้าแล้วพลานเหล็กร้องเรียกเมียรักให้ตื่นแต่จันเพ็ญยังคงนอนนิ่งไม่ไหวติงแม้แต่น้อยพลานเหล็กพยายามปลุกเธออีกครั้งด้วยความอาทรแต่เมื่อเขาเอื้อมมือไปพลิกตัวจันเพ็ญสิ่งที่ปรากฏต่อสายตากลับทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้นใบหน้าของจันเพ็ญซีดขาวไร้สีเลือดดวงตาปิดสนิทดุจคนจากไปแล้วไม่มีวันหวนกลับจันเพ็ญตื่นสิได้ยินไหมจันเพ็ญไม่นะพลานเหล็กรีบสำรวจร่างของจันเพ็ญก็พบกับรอยเขี้ยวที่ปลายเท้าจึงรู้ได้ทันทีว่านี่คือสาเหตุการตายของภรรยาและรอยเขี้ยวแบบนี้ก็มีเพียงมันเท่านั้นที่สามารถฝากเอาไว้ได้กูขอสาบานไม่ว่ามึงจะซ่อนอยู่ที่ไหนในป่าแห่งนี้กูจะตามล่ามึงให้ถึงที่สุดจะเอาเลือดมาล้างหลุมศพให้เมียและลูกของกูคอยดูเถอะไอ้ผีกองกอยเสียงคำรามของพลานเหล็กดังก้องไปทั่วป่าราวกับเสียงของสัตว์ร้ายที่กำลังกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดพลานเหล็กสาบานต่อผืนป่าว่าจะตามล้างแค้นมันจนกว่าชีวิตจะหาไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามพลานเหล็กไม่ได้ลดละความพยายามเขายังคงไล่ล่าไปในป่าลึกอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยทั้งกลางวันและกลางคืนร่างกายที่เคยกำยำเริ่มทรุดโทรมลงไปทุกทีดวงตาโหลลึกจากความอ่อนเพลียที่สะสมมาหลายวันเหนื่อยชะมัดเขาบ่นพึมพำกับตัวเองในที่สุดร่างของพลานเล็กก็ทานไม่ไหว
เขาเผลอสุดกายลงพิงต้นไม้ใหญ่ในความมืดมิดของราตรีปล่อยให้ความง่วงงานเข้าครอบงำจนพลอยหลับไปเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เงาร่างเล็กเกรงปรากฏขึ้นจากความมืดมันคือผีกองกอยนั่นเองผีกองกอยเคลื่อนเข้ามาอย่างเงียบเชียบด้วยความระมัดระวังมันค่อยๆโน้มตัวลงใกล้เท้าของพลานเล็กปากที่เต็มไปด้วยเขี้ยวแหลมคมกระจอลงไปที่ปลายเท้าหมายจะดูดเลือดในที่สุดแกก็โง่พอที่จะเข้ามาติดกับดักข้าไอ้ผีกองกอย แต่มันหารู้ไม่ว่านี่คือแผนการที่พรานเหล็กจงใจสร้างขึ้นมาพรานเหล็กไม่ได้หลับไหลอย่างแท้จริงเขาสร้างโอกาสนี้เพื่อให้ผีกองกอยเข้ามาหาตนเองโดยไม่ทันระวังตัวก่อนหน้านี้พรานเหล็กก็ได้ขึ้นลำกล้องปืนลูกซองคู่เตรียมเอาไว้ก่อนแล้วเมื่อผีกองกอยกำลังจะลงมือพรานเหล็กก็ลืมตาโผลงขึ้นพร้อมกับลั่นไกเสียงดังสนั่นตายซะไอ้ปีศาจเขาลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินเข้าไปใกล้มันก่อนจะสาดกระสุนซ้ำไปอีกหลายนัดใส่ร่างของผีกองกอยจนมันแน่นิ่งไปในที่สุดทุยแค่นี้ก็สิ้นฤทธิ์พลานเหล็กวางปืนลงแล้วดึงมีดพกออกมาหมายจะเอาเลือดของผีกองกอยไปล้างหลุมศพตามที่มันได้ให้สัตย์สาบานไว้กับร่างของเมียรักแต่แล้วผีกองกอยก็สยายยิ้มพร้อมกับกระโจนเข้ามากัดที่คอของพลานเหล็กในทันทีเฮ้ยทำไมแรงมันเยอะนักวะในขณะที่พลานเหล็กกำลังจะเพลี่ยงพล้ำจู่ๆมีลูกธนูดอกหนึ่งพุ่งมาด้วยความเร็วเสียงดังปึกแน่นๆกระทบกับร่างของผีกองกอยจนร่างของมันกระเด็นออกไปจากพลานเหล็กแล้วร่างของมันก็มีเปลวไฟลุกขึ้นท่วมตัวมันดิ้นทุรนทุรายจนวาระสุดท้ายก่อนที่จะสลายไปกลายเป็นเท่าฐานท่านพรานรีบขึ้นมาบนห้างนี้ก่อนพวกมันไม่ได้มีตัวเดียวเสียงหวานแต่แฝงไปด้วยความกล้าหาญของสตรีนางหนึ่งดังขึ้นพลานเหล็กรีบหันไปมองทางทิศนั้นก็พบกับหญิงสาววัยแรกรุ่นกำลังนั่งง้างสายธนูอยู่บนห้างเอ้ามัวตะลึงอะไรล่ะท่านพลานรีบขึ้นมาบนห้างก่อนพลานเหล็กที่กำลังตะลึงกับเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านไปจึงได้รีบปีนขึ้นไปบนห้างตามคำสั่งของนางโดยไม่อิดออดแต่เมื่อไปถึงห้างแล้วพลานเหล็กก็ต้องตกตะลึงเพิ่มเข้าไปอีกเพราะใบหน้าที่สะท้อนกับแสงจากกองไฟบนห้างนั้นช่างละไมคล้ายกับจันเพลล้าวกับแกะจะจ้องหน้าข้าอีกนานไหมไม่เคยเห็นคนสวยแล้วสิข้าชื่อละไมแล้วท่านล่ะชื่ออะไรข้าพรานเหล็กจันเพนเอ้ยละไมทำไมเจ้ามาอยู่ในป่าแห่งนี้ได้แถบนี้น่ะมันถิ่นข้าพ่อข้าพาออกล่าสัตว์ตั้งแต่เล็กแล้วว่าแต่ท่านเถอะมาจากไหนแล้วทำไมถึงโดนไอ้กองกอยมันทำร้ายเอาได้ดีนะที่ข้าเห็นมันก่อนไม่งั้นท่านได้ตายไปแล้วล่ะลำพังปืนธรรมดาน่ะทำอะไรพวกมันไม่ได้หรอกมันต้องธนูอาคมของข้านี่ถึงจะเอาอยู่แล้วพลานเหล็กก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับละไมฟังทำให้ละไมรู้สึกเห็นอกเห็นใจพลานเหล็กเป็นอย่างยิ่งจึงได้มอบคันธนูและลูกธนูอาคมให้กับพลานเหล็กเพื่อใช้ในการแก้แค้นขอบใจเจ้ามากละไม 3,500 บาทขาดตัวอย่าว่าค่าเคี้ยวเลยนะช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะพลานเหล็กทำหน้าเจือนแต่ก็กัดฟันลับเอาไว้เพราะหากไม่มีอาวุธชนิดนี้แล้วก็ยากนักที่จะต่อกรกับผีกองกอยได้ดูเหมือนละไมจะรู้จักไอ้ผีพวกนี้ดีนะแน่นอนเพราะข้าเติบโตมากับป่ากองกอยมอยมนะนี้จึงรู้จักนิสัยพวกมันเป็นอย่างดีถ้าสู้กันซึ่งหน้าพวกมันไม่กล้าหรอกแต่ถ้าเป็นลอบกัดตอนหลับหรือตอนที่บาดเจ็บแล้วก็พวกมันถนัดนักก็เหมือนกับพวกเขมรนั่นแหละแล้วนี่ท่านจะทำอย่างไรต่อไปล่ะจะไล่ล่าพวกมันไปเรื่อยๆนะเหรอ
พลานเหล็กยังคิดอะไรไม่ออกในตอนนี้ จึงเงียบไปไม่ตอบคำถามอะไรละไมส่วนในใจก็คิดว่ารอให้ลุงสางก่อนค่อยคิดวางแผนในการกำจัดผีกองกอยแต่ทว่ากว่าจะลุงสางโดยเฉพาะในป่ากองกอยมรณะนี้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในยามดึกของคืนนั้นบรรยากาศของป่าได้เงียบผิดปกติมีเพียงเสียงลมพัดผ่านยอดไม้แผ่วเบาเท่านั้นแต่แล้วก็มีเสียงดังก้อยก้อยก้อยแว่วมาจากป่าด้านล่างพลานเหล็กและละไมจึงตื่นขึ้นพร้อมกันด้วยสัญชาตญาณระวังภัยมันกล้าเข้ามาเจอเราซึ่งหน้าเขาว่ามันแปลกๆนะอย่าเพิ่งทำอะไรผลีผลามล่ะพลานเหล็กกำลูกธนูในมือแน่นพลางทำปากงึมงำท่องคาถาตามที่ละไมบอกเอาไว้ทันใดนั้นปลายลูกศรก็มีเพลิงลุกไหม้ขึ้นทันทีจะดุกไม้อะไรข้าไม่สนลองมาเจอซึ่งหน้าแบบนี้ก็มีแต่ต้องตายเส้นเมียรักข้าเท่านั้นพลานเหล็กง้างศรจนสุดพร้อมกับปล่อยลูกธนูออกจากแหล่งเสียงพลึบพลับของลูกธนูเพลิงที่พุ่งผ่านอากาศไปด้วยความเร็วตรงเข้าไปปักที่ร่างของผีกองกอยตัวหนึ่งมันดิ้นรนพลาดร่างไม่เกรียมแต่ไม่ทันไรก็มีผีกองกอยอีกตัวหนึ่งโผล่ออกมาพลานเหล็กไม่รอช้าจึงยิงลูกธนูใส่ไปอีก1 ดอกเดี๋ยวก่อนท่านพรานเหล็กพยายามใช้เท่าที่จำเป็นแต่คำเตือนของละไมนั้นไม่ทันการเสียแล้วเพราะพรานเหล็กได้ใช้ลูกธนูอาคมดอกสุดท้ายกับผีกองกอยตัวล่าสุดไปทันใดนั้นก็มีเสียงหัวเราะดังก้องป่าขึ้นพร้อมกับร่างของผีกองกอยตัวใหญ่ที่ดูแตกต่างจากตัวอื่นๆโผล่ออกมานึกว่าพวกเองฉลาดคนเดียวหรือไงวะสุดท้ายก็ตกหลุมพรางของข้าทีนี้ก็นั่งรอความตายกันบนห้างนั้นเถอะแล้วพญากองกอยก็ย่อตัวลงกระโดดขึ้นบนห้างจนสุดแรงเตรียมพร้อมเข้าไปขย้ำพลานทั้งสองแต่ทว่าระหว่างที่ร่างของพญากองกอยกำลังลอยอยู่นั้นจู่ๆใบหน้าของทั้งคู่ก็สยะยิ้มออกมายิ้มแบบนี้สวยแล้วกูตอนนี้แหละยิงเลยละไมละไมง้างคันศรออกแต่ทว่ากลับใช้ลูกกระสุนปืนของพรานเหล็กแทนลูกธนูแล้วกระสุนนั้นก็พุ่งตรงดิ่งเข้าเป้าหมายอย่างไม่พลาดเป้าร่างของพญากองกอยจึงได้ล่วงลงพื้นไปอย่างไม่เป็นท่าทำไมก็พวกแกไม่มีลูกธนูแล้วนี่ไอ้ผีกองกอยง่อคาถาน่ะนอกจากลูกธนูแล้วยังถูกลงอักขระไว้ที่คันศรด้วยมันยังไม่จบหรอกมันก็แค่ร่างนี้สลายไปแต่ดวงจิตของข้ายังไม่ตาย จากนั้นร่างของพญากองกอยก็ไม่สลายกลายเป็นเท่าฐานไม่ต่างจากพวกผีกองกอยตัวอื่นๆแต่ทว่ากลับมีก้อนแสงสีเขียวลึกลับลอยพุดออกมาจากร่างของพญากองกอยแล้วก็พุ่งหายเข้าไปในป่าลึกทันทีพลานเหล็กกับละไมเห็นดังนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าเรื่องมันยังไม่จบง่ายๆเพียงแค่นี้แน่นอนเมื่ออาทิตย์อุทัยกลับมาเยือนพลานเหล็กจึงล่ำลาละไมเพื่อออกเดินทางตามล่าพวกผีกองกอยต่อไปเราแยกกันตรงนี้เถอะนะละไมข้าจะออกตามล่าพวกมันจนกว่าจะหมดป่าขอบใจเจ้ามากข้าลาละพลานเหล็กหันหลังกลับพร้อมกับเดินอาดๆไปโดยไม่เหลียวหลังกลับมามองแม้อีกใจหนึ่งอยากจะผูกสัมพันธ์กับละไมให้มากกว่านี้แต่เขารู้ดีว่าถ้ายังไม่ได้ล้างบางพวกกองกอยที่เหลือให้หมดตนก็ไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครได้แต่แล้วละไมก็รีบเดินตามพลานเหล็กมาไม่ห่างพลานเหล็กจึงรีบหันไปพูดแรงๆกับละไมเพื่อไม่ให้ตามตนเองมาละไมข้ารู้ว่าเจ้าไม่อยากจากข้าไปแต่หนทางข้างหน้าอันตรายนักข้าไม่อาจพาเจ้าไปด้วยได้เรื่องอันตรายนั้นข้าไม่กลัวเลยแ
แต่ที่ข้าตามท่านมานั้น ก็เพราะ เจ้ายังทำใจที่จะจากกันไม่ได้เหรอ ไม่ใช่ แต่เป็นเพราะท่านยังไม่ได้จ่ายให้ข้า 3,500 ค่าธนูตั้งหากล่ะ พลานเหล็กยิ้มเจือน เมื่อรู้ว่าแผนการหลบหนีเจ้าหนี้ของตนเองนั้นถูกจับได้เสียแล้ว จึงจำต้องพาละไมติดตามไปด้วยโดยไม่มีทางเลือกทว่าหนทางในป่าข้างหน้า ก็เต็มไปด้วยอันตรายสมดังที่พลานเหล็กกล่าวไว้ ทั้งสองไม่มีใครล่วงรู้ได้เลยว่า สิ่งใดกำลังรอพวกตนอยู่เบื้องหน้า